สวัสดีครับผมอาจารย์จันชัย ทวินพิพัฒน์กุลจากสถาบันอินทรานส์ในวันศุกร์ที่ 27 มีนาคมนี้ทางสถาบันอินทรานส์ได้ร่วมกับสถาบันแคสเมจะได้จัดให้มีการสัมมนาเชิญปฏิบัติการในหัวข้อการสร้างผู้นำทีมงานเข้มแข็งเชิงรุกเนื้อหาจะประกอบไปด้วยการสร้างการนำตนเองเชิงรุกด้วยการปรับออกความคิดเชิงบวกเพื่อสร้างความสอดคล้องไปในแนวเดียวกันหัวข้อที่ 2 เป็นการสร้างทีมงานเข้มแข็งบนฐานของศรัทธาการมีคุณค่ามีความแตกต่างเพื่อสร้างทีมงานเข้มแข็งและหัวข้อที่ 3 เป็นการสร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลงบนฐานของการเห็นคนเป็นมนุษย์มีชีวิตที่ต้องการคุณค่าและความหมายหลักสูตรนี้รูปแบบจะเน้นการทำเวิร์กช็อปเป็นการแลกเปลี่ยนเชิงลึกเพื่อดึงศักยภาพของท่านออกมาเพื่อที่จะสามารถหาทางออกร่วมกันในการแก้ปัญหาสูตรนี้เหมาะสำหรับนักบัญชีนักบริหารและท่านที่ต้องการพัฒนาตนเองระดับกลางขึ้นไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเจ้าของกิจการ